สวัสดีครับผมปราชินดอนครับเย้ yeah! วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นท่อนโซโล่เพลงแค่บอกว่ารักเธอของวงหมีพูนะครับเพลงนี้ก็อยู่ในคีย์ C นะครับแล้วเราก็มาดูท่อนโซโล่กันเลยครับท่อนโซโล่จะประมาณนี้นะครับเรามาดูกันแบบช้าๆอีกสักหนึ่งรอบครับครับก็เพลงนี้ก็เรามาดูลูกแรกเลยครับลูกแรกจะเล่นอย่างนี้ครับจะเล่นสาย4กับสาย3ครับช่องประมาณช่องที่5และ7แล้วก็เปลี่ยนสายแล้วก็สไลด์แล้วก็ดันสายครับดันสายแล้วก็ให้โน้ตกลับมาโน้ตเดิมครับครับแล้วถ้าเป็นรอบ2ก็จะคล้ายๆเหมือนคล้ายๆตอนแรกครับแต่จะมีรูปพวกดันสายแล้วก็เล่นโน้ตอีกสายหนึ่งเข้ามาเพิ่มนะครับจะเป็นตรงนี้นะครับมันจะเป็นดันสายแล้วก็เอานิ้วก้อยเล่นอีกสายหนึ่งนะครับสายล่างอย่างนี้นะครับแล้วก็ปล่อยค่อยๆปล่อยสายลงอย่างนี้นะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับช้าๆนะครับลูกต่อไปก็จะเป็นใหม่นะครับตอนนี้จะมีสไลด์ไลฟ์หลายช่องแล้วต้องระวังเรื่องโน้ตให้ดีครับเนี่ยนะครับจากช่อง10ช่อง10ช่อง8แล้วก็สไลด์ไปช่อง15นะครับครับกลับมา4ครับแล้วก็กลับไป15ใหม่แล้วก็มา7ครับทำไมนะครับจะเป็นตอนนี้จะมี hammer on นิดนึงนะครับ hammer pull off hammer on pull off ครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับจะ
เล่นช่อง7ช่อง8สาย1ครับแล้วก็โอเคแล้วก็กลับมาเล่นคล้ายๆโน้ตตอนเริ่มนะครับแล้วก็จบเข้าท่อนบิดด้วยจะเป็นชุดสุดท้ายจะเป็นอย่างนี้นะครับโอเคครับผมก็จะมาแนะนำท่อนโซโล่เพียงแค่นี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับเย้